วัสดีค่ะมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมมีเมนูชื่อคุกกี้ไข่ขาวค่ะซึ่งคุกกี้ตัวนี้กำลังฮิตเลยนะคะเป็นคุกกี้ที่แบบมีความกรอบของไข่ค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะแล้วก็เมนูนี้นะคะสามารถนำไปทำขายได้ด้วยค่ะถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูคุกกี้ไข่ขาวมีดังนี้ค่ะน้ำตาลทรายไข่ขาวแป้งข้าวโพดผงฟูกลิ่นวานิลาและเกลือค่ะพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มลงมือทำเมนูคุกกี้ไข่กรอบกันเลยค่ะก็เมนูนี้มีส่วนผสมไม่กี่อย่างแล้วก็ทำไม่ยากนะคะอันดับแรกนะคะก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะเมนูนี้จะอารมณ์คล้ายๆกับตัวที่เป็นเมอร์แรงอะค่ะแต่ว่าจะมีการเติมแป้งเข้าไปนะคะตามด้วยไข่ขาวค่ะจากนั้นตีให้เข้ากันนะคะเราจะใช้ความแรงประมาณปานกลางค่ะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ตีจนเขาเริ่มฟูขึ้นนะคะจะใช้เวลาตีค่อนข้างนานนิดนึงประมาณ5นาทีถึง10นาทีเลยนะคะก็เนื้อมันก็จะมีความขาวขึ้นแล้วก็ฟูขึ้นนะคะหลังจากนั้นค่ะก็นิมก็จะใส่วัตถุดิบอื่นๆก็จะเป็นพวกผงทั้งหมดนะคะซึ่งแป้งเนี่ยก็ร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขอเปิดเป็นเบาก็ทยอยใส่ลงไปได้เลยค่ะเพื่อป้องกันการฟุ้งขอปิดไปเลยก็ใส่ลงไปทั้งหมดนะคะทุกตัวเลยก็คือผงวานิลาเกลืออะไรพวกนี้นะคะใส่ไปพร้อมกันได้เลยโอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตีต่อค่ะก็ตีจากเบาๆก่อนไม่งั้นแป้งมันจะฟุ้งนะคะแล้วก็จะตีแรงขึ้นค่ะมันจะมีแป้งที่ติดอยู่ตามขอบนะคะเราก็จะปาดเขาเกลี่ยลงมาให้เข้ากันนะคะถ้าสูตรนี้นะคะตีมือจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็ทำได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างเยอะตีต่อค่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะทุกอย่างก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนิมก็จะนำไปใส่ถุงบีบค่ะแล้วก็มาบีบเพื่อเข้าเตาอบกันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวนิมจะมาบีบลงถาดนะคะจริงๆจะใช้หัวบีบหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้นิมเลือกใช้หัวบีบเบอร์10ค่ะเป็นรูปทรงกลมธรรมดาเลยนะคะโอเคเราก็จะมาบีบเป็นรูปกลมๆกันนะคะตัวนี้จะอารมณ์แบบคล้ายๆเมอร์แรงเลยเนื้อก็คล้ายๆนะคะมีความเหลวๆนิดนึงนะคะพยายามแบบต้องวนให้ถ้าเกิดไม่อยากได้หัวแหลมนะคะก็วนเขานิดนึงอะค่ะอารมณ์เหมือนการบีบเมอร์แรงเป๊ะเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้จะมีความฟูกว่าเมอร์แรงนะคะบีบคล้ายๆอารมณ์มาการองอะค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำเข้าเตาอบนะคะใช้ไฟประมาณ180องศาบนล่างพัดลมนะคะก็แล้วแต่เตาด้วยค่ะก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะสำหรับคุกกี้ไข่ขาวนะคะก็เมนูนี้นะคะกำลังฮิตเลยค่ะแล้วก็สามารถนำไปทำขายได้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบเมนูแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิมลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ